ขอพลังจงมาเติมความหวังให้คนใจสู้ย้ำเตือนให้ได้รู้คนที่คอยดูความสำเร็จข้างหลังวันหนึ่งอาจจะยังมองไม่เห็นความฝันแต่จงเชื่อมั่นฝ่าฟันมันไปให้ได้คงไม่นานฟ้าที่ดูสดใสจะทอดสะพานให้เราเดินขึ้นไปตอนที่เราดูแลกับพี่น้องชาวบ้านอยู่ ถ้าเป็นในเรื่องแรกค่ะก็จะเป็นเรื่องของเดี๋ยวอยู่ที่หนึ่งเนี่ยได้ทำทุกคนอย่างดีนะทุกคนเลยว่า